กินข้าวพี่น้องอันนี้ได้น้ำตกหมูย่างน้ำตกหมูย่างแซ่บๆผักหนอกหรือว่าใบบัวบกนั่นแหละต้นหอมก็มีเขือม่วงลูกโดดลูกโดดจัดเลยพี่น้องจิ้มจี๊บพร้อมเลยกิมจิเขาไม่กินกับอาหารอีสานต้นหอมแซ่บไร